วัสดีค่ะวันนี้มาพบกับช่อง Baby Boom กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็มีสมาชิกตัวใหม่มาแล้วค่ะ ชื่ออีกเป็นสมิวมิกัมเป็นแมวตัวใหม่นะคะมันน่ารักมันขี้กลัวไปไหนใช่ค่ะซึ่งบ้านเราเลี้ยงหมาเยอะแล้วนะแต่เรายังไม่ได้ให้ดูนะคะว่าหมาของเราเป็นยังไงเพราะเราเพิ่งทำคลิปแรกนะคะอยากรู้ว่าหมาของเราเป็นยังไงต้องไปดูในอีกคลิปหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราค่อยลงใหม่ๆเยอะๆใช่ค่ะวันนี้เราเพิ่งทำคลิปครั้งแรกอันนี้ก็แมวตัวใหม่นะคะแล้วเราก็มีสมาชิกอีกตัวหนึ่งนะคะอันนี้มันเป็นตัวเมียใช่แล้วค่ะมันชื่ออิสมิลมิกอมเราตั้งชื่อให้มันแบบมันที่จริงอะจะตั้งชื่อให้มันว่าหลงแต่ว่ามันหลงทางอะมันก็เลยมาบ้านเราแล้วแบบเราก็เลยเจอมันก็มาอยู่ที่นี่แล้วก็เลยไม่เอามันไปแต่ถ้าใครอยากดูแมวอีกตัวของเรานะคะ ไปดูกันเลยค่ะแต่ว่ามันขี้กลับไปหน่อยนี่นะคะแล้วก็เจอแมวเลยนี่คอแมวของเราค่ะมันนอนบนโทรทัศน์นี่เองว้าวดูอ้าปากมันว้าวนี่น่ารักมากว้าวมองกล้องสิค่ะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เพราะว่าเราเอาเป็นกล้องหน้าไปกันดีกว่าโอเคนะคะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะพอดีเมื่อกี้ต้องขออภัยด้วยนะคะพอดีว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตเราสะดุดนิดนึงนะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวสัญญาณอินเทอร์เน็ตก็กลับมาแล้วนี่เลยมันชื่ออิชามิกับน้อยนอนแล้วก็จริงๆเลยมันเป็นตัวเมียนะคะนี่ค่ะใครชอบคลิปวิดีโอเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ได้เลยนะคะอันนี้คือกระเป๋าที่แบบไว้เล่นเนาะแต่ว่ามันเป็นของพี่แต่ว่าคนนี้อาจจะเป็นของเพื่อนของคนนั้นนะเดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยแต่อันนี้ก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรมันมีเซอร์ไพรส์ค่ะนี่อิสมิลมีกับหน้าชักก็อย่างนั้นเลยเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเมื่อกี้เปิดแล้วนางก็ปิดแล้วนางก็เปิดอีกนะคะอันนี้เป็นดินน้ำมันเป็นสีชมพูเนี่ยเป็นดินน้ำมันอย่าดินน้ำมันแต่ถ้าใครอยากรู้นะคะว่าเป็นดินน้ำมันสีชมพูว่าทุกคนอยากรู้ว่ากระเป๋าว่าวันหนึ่งเราพบกระเป๋าอะไรมาบ้างนะคะก็อย่าลืมไปดูในคลิปหน้านะคะแต่ว่าใครว่าเสียงดังขออภัยด้วยนะคะแบบผู้ใหญ่เขาคุยกันอยู่ใช่แล้วงั้นวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย